สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้กลับมาอีกครั้งนะครับไทยบิดรีวิวยางนะครับวันนี้นะครับมาเอาใจเพื่อนๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการอยากจะประหยัดเงินในกระเป๋านะครับเพราะว่ายางรุ่นนี้ที่ผมอยากจะแนะนำเนี่ยเป็นยางที่ใช้งานได้ยาวนานมากๆเลยครับก่อนที่จะรับชมรีวิวยางกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางไทยบิดนะครับวันนี้นะครับก็คือมาแนะนำครับ Goodyear Azuran Durapat 2 ครับรุ่นนี้ครับพัฒนามาจากรุ่นแรกนะครับยางเนี่ยมีไซส์ค่อนข้างเหมือนเดิมนะครับอย่างเพื่อนๆที่ใช้รถไซส์ขนาดเล็กนะครับตั้งแต่ขอบ 13 นะครับจนขึ้นไปถึงขอบ 16 นะครับอย่างรถอย่าง Camry นะครับพวกนี้ก็จะมีไซส์รองรับหมดนะครับผมสำหรับเทคโนโลยีของ Goodyear Durapat 2 ตัวนี้เนี่ยก็ชื่อว่า Tread Life นะครับตัวนี้เนี่ยหลักๆเลยก็คือเรื่องของอายุการใช้งานนะครับเทคโนโลยีแรกเนี่ย Tread Life เนี่ยมันมีส่วนผสมหลายๆอย่างครับอย่างแรกที่คิมอยากจะพูดถึงก็คือเรื่องของตัวโครงสร้างยางแล้วก็เนื้อยางนะครับด้วยเนื้อยางเนี่ยสูตรผสมใหม่ตัวนี้เนี่ยเป็นสูตรผสมที่ทำให้ดอกยางเนี่ยสึกช้าเพิ่มมากขึ้นและมีอายุการใช้งานเพิ่มมากขึ้นตอนนี้เนี่ยพอส่วนผสมใหม่เข้ามาเนี่ยดอกยางเนี่ยทนทานเพิ่มมากขึ้นประมาณอยู่ 10% นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับรุ่นเก่าทำให้หมายความว่าดอกยางเนี่ยใช้ได้ไปถึง 80,000 โลถึง 90,000 โลครับพอดอกยางเนี่ยมันใช้ได้ถึง 80,000 ถึง 90,000 โลเนี่ยอายุการใช้งานหรือรอบเปลี่ยนเนี่ยก็จะนานขึ้นทำให้เพื่อนๆเนี่ยสบายกระเป๋าเพิ่มมากขึ้นครับส่วนที่2เนี่ยก็คือเรื่องของโครงสร้างยางนะครับโครงสร้างยางที่Durapat 2 ออกแบบใหม่มาเนี่ยทำให้หน้าสัมผัสของยางบริเวณหน้ายางเนี่ยสัมผัสกับพื้นถนนเนี่ยได้เต็มหน้าครับทำให้การแบ่งเบาภาระบริเวณหน้ายางเนี่ยทำได้เพิ่มมากขึ้นทำให้การสึกของยางเนี่ยสึกเท่าๆกันเต็มทั้งหน้าครับพอสึกเท่าๆกันเต็มทั้งหน้าแล้วอายุการใช้งานเนี่ยมันก็จะเพิ่มมากขึ้นทำให้2ส่วนนี้ครับเป็น2ส่วนหลักที่จะทำให้ Goodyear Durapat 2 ตัวนี้ยืดอายุการใช้งานจากตัวเก่าได้ครับผมส่วนที่2นะครับเพื่อนๆเนี่ยอาจจะค่อนข้างกังวลในเรื่องของโครงสร้างว่าเฮ้ยยางการใช้งานทั่วๆไปอย่างเงี้ยโครงสร้างจะแข็งแรงไหมด้วย Goodyear Durapat 2 รุ่นนี้เนี่ยมีการพัฒนาโครงสร้างชั้นผ้าใบเพิ่มอีก2ชั้นไม่ว่าจะเป็นบริเวณแก้มยางไหล่ยางและหน้ายางตัวนี้เนี่ยความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นครับยางตัวนี้ก็เลยจะสามารถรองรับการใช้งานแบบหนักเพิ่มมากขึ้นไม่ว่าจะทางลูกรังนะครับหรือว่าหลุมบ่อเนี่ยโอกาสที่ยางแตกเสียหายที่เกิดจากการกระแทกเนี่ยโอกาสก็จะน้อยลงไปด้วยครับผมส่วนต่อมาข้อที่3ของเทคโนโลยีตัวนี้นะครับก็คือเรื่องเสียงนะครับก็จะเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับเลือกใช้ยางอยู่นะครับสำหรับ Goodyear Durapat 2 ตัวนี้เนี่ยก็จะมี2ส่วนนะครับที่จะพัฒนาขึ้นมาก็คือ1เลยก็คือเรื่องความถี่ของลายดอกยางบริเวณไหล่ยางนะครับมีการระบายความถี่ให้ความถี่เพิ่มมากขึ้นทำให้เสียงเนี่ยมีการบิดออกมาแล้วมีเสียงน้อยลงครับส่วนอย่างที่2ก็คือแถบลดเสียงครับบริเวณภายในไหล่ยางตัวนี้เนี่ยที่เพิ่มเข้ามาบริเวณไหล่ยางของDurapat 2 ตัวนี้เนี่ยก็ช่วยลดเสียงเพิ่มอีกส่วนหนึ่งทำให้ยางตัวนี้ Goodyear Durapat 2 ตัวนี้ครับ1เลยมีทั้งเรื่องอายุการใช้งานที่นานนะครับ2โครงสร้างแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับส่วนอย่างที่3ก็คือเรื่องของเสียงเนี่ยมีเสียงที่ลดลงนะครับผมโดยเทคโนโลยีทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยDurapat 2 เนี่ยที่พัฒนามาจาก Durapat ตัวแรกเนี่ยตอกย้ำนะครับในเรื่องของอายุการใช้งานเนี่ยเป็นหลักผมเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยที่อยากสบายกระเป๋านะเลือกยาง Goodyear Durapat 2 เนี่ยไม่ผิดหวังแน่ๆครับส่วนต่อมา EU Label นะครับก็จะเป็นเรื่องของ Standard นะครับที่สติกเกอร์ตอนนี้ทุกยี่ห้อทุกรุ่นต้องมีนะครับผมบนสติกเกอร์ Label นะครับของ EU Standard ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่า Goodyear Durapat 2 ตัวนี้อาจจะทำได้ไม่ดีนะครับในเรื่องของประหยัดน้ำมันอยู่ที่เกรด F ตัวนี้เนี่ยก็ยังเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยข้อดีของ Durapat 2 ก็คือเรื่องการก่อถนนที่มีแรงต้านมากก็อาจจะส่งผลทำให้การก่อถนนที่ดีแต่ว่าเรื่องประหยัดน้ำมันอาจจะประหยัดน้ำมันไม่ได้มากนะครับส่วนต่อมาก็คือเรื่องระยะเบรกบนถนนเปียกนะครับตัวนี้เนี่ยที่เกรด E ครับก็ถือว่าใช้งานทั่วๆไปเนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอนในเมืองเนี่ยที่ขับความเร็วที่80 ถึง 100 นึงเนี่ยผมว่ายังไงเนี่ยGoodyear Durapat ตอบโจทย์เพื่อนๆแน่นอนครับไม่ต้องขับเร็วมากระยะเบรกโอเคเนี่ยผมว่าGoodyear Durapat ตอบโจทย์แน่นอนส่วนข้อสุดท้ายนะครับเรื่องเสียงเนี่ยผมว่าก็ถือว่าอยู่ในระดับ Standard มาตรฐานอยู่ที่2ขีดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยไว้ใจได้ครับเรื่อง1เลยเรื่องอายุการใช้งานแน่ๆนะครับเรื่องที่2นะครับการเกาะถนนนะครับอย่างที่ผมบอกไปเรื่องแรงต้านตัวนี้มันค่อนข้างเยอะนะครับการเกาะถนนก็จะดีไปด้วยนะครับส่วนที่3ก็คือเรื่องเสียง
ก็ถือว่าอยู่ในมาตรฐานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกู๊ดเยียร์ดูลพัท2ตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์เพื่อนๆแน่นอนครับส่วนต่อมาก็จะเป็นไทยบิดคอมเมนต์นะครับสำหรับกู๊ดเยียร์ดูลพัท2ตัวนี้นะครับจากที่ได้ลองใช้มานะครับเป็นยางไซส์รถบ้านธรรมดาไซส์รถเล็กนะครับถือว่าเพื่อนๆที่ต้องการใช้งานในเมืองทั่วๆไปเลยนะครับขับด้วยความเร็วธรรมดาไม่ได้เร็วมากนะครับหรือว่าไม่ต้องการยางที่สมรรถนะสูงไม่ต้องการความนุ่มเงียบที่มากนะครับแล้วก็ยางราคาไม่แรงนะครับกู๊ดเยียร์ดูลพัท2ตอบโจทย์เพื่อนๆแน่นอนเพราะว่าสิ่งหนึ่งเลยเนี่ยคิมถือว่ายางตัวนี้การใช้งานเนี่ยทั่วๆไปมาตรฐานแน่นอนไม่มีปัญหาแต่สิ่งสำคัญเลยคือเรื่องอายุการใช้งานจากตัวที่แล้วเนี่ยที่คิมเคยได้ใช้ไปดูลพัทตัวแรกเนี่ยใช้งานจริงๆของคิมประมาณ 80,000 กว่าโลซึ่ง 80,000 กว่าโลเนี่ยใช้หมดแล้วตัวนี้ดูลพัท2พัฒนาขึ้นมาอีกทางบริษัทเดี๋ยวเคลมมาว่าเพิ่มขึ้นมาประมาณ 10% เอาเพิ่มไม่ง่ายเราเพิ่มแค่ 5% ก็พอครับ 5% เนี่ยเท่ากับอีก 4,000 โลเท่ากับ 85,000 กลายเป็นว่ารอบเปลี่ยนของเราเนี่ยจากเมื่อก่อนเนี่ยสมมุติปีหนึ่งเราวิ่ง 20,000 โล 10,000 โลถึง 20,000 โลกลายเป็นว่าอันเนี้ยดูลพัท2ตัวเนี้ยเผลอๆใช้ได้ 5 ปีเต็มนะครับเกือบเท่ากับอายุยางของมันแล้วนะครับเพราะว่ายางติดรถอย่างที่ผมเคยบอกไปว่าถ้ายางติดรถแล้วเนี่ยอายุเต็มที่อยู่ที่ 5 ปีเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยภาพรวมตัวนี้เนี่ยคิมให้อยู่ 4 คะแนนนะครับที่คิมให้ 4 คะแนนเพราะ 1 การใช้งานเนี่ยทั่วๆไปแต่อย่างที่คิมโฟกัสมากที่สุดก็คือเรื่องอายุการใช้งานที่ของดูลพัท2ตัวนี้คุ้มที่สุดนะครับเท่าที่เคยใช้มาในยางกลุ่มรถเล็กนะครับคุ้มกว่ายางยี่ห้ออื่นๆมากนะครับอันนี้จะเป็นคีย์หลักที่คิมให้คะแนน 4 คะแนนครับก็วันนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับที่ติดตามชมกันมานะครับสำหรับกู๊ดเยียร์ดูลพัท2ตัวนี้คิมขอแนะนำครับเพื่อนๆที่อยากจะสบายกระเป๋าและใช้งานในเมืองเป็นหลักนะครับ